ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Amazing CEO Podcast ที่จะพาคุณไปย้อนรอยเรื่องราวที่น่าสนใจของ CEO ที่พาธุรกิจจากธุรกิจเล็กๆให้กลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกคำถามสำคัญก็คือเขาทำได้ยังไงถ้าเรื่องราวชีวิตของเขาจะต้องถูกเอามาเล่าเป็นนิทานเล่มหนึ่งแต่ละบทจะมีอะไรบ้างและมีอะไรที่เราสามารถเก็บมาเป็นข้อคิดบทเรียนและแรงบันดาลใจในการบริหารธุรกิจและพัฒนาตัวเองทั้งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในรายการ The Amazing CEO กับผมนพ พงศธรครับนี่คือเอพิโซดที่3แล้วนะครับกับเรื่องราวของชายผู้เปลี่ยนร้านกาแฟเล็กๆที่เป็นร้านกาแฟห้องแถวให้กลายเป็นร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากจุดเริ่มต้นเล็กๆในเมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกากลายเป็น Starbucks ที่มีมากกว่า 40,000 สาขาใน88ประเทศถ้านี่คือเรื่องราวของบริษัท100 200 300 ปีผมว่าเราคงไม่น่าแปลกใจอะไรแต่ทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นภายใต้ช่วงชีวิตของคนคนเดียวและถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวของผู้ชายที่พลิกวงการกาแฟทั่วโลกใช้คำนี้ก็คงไม่ผิดนักนะครับเพราะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยโลกเราไม่ได้นิยมในการบริโภคกาแฟสดกันมากขนาดนี้อันที่จริงแล้วถ้าคุณดูประวัติศาสตร์เคยดูหนังเรื่องราวย้อนยุคเรื่องราวในอดีตแทบจะทั้งหมดวัฒนธรรมการดื่มเครื่องดื่มของคนทั่วโลกเนี่ยใช้คำว่าดื่มชาน่าจะเห็นกันบ่อยกว่าไม่ว่าจะเป็นจากภาพยนตร์จีนภาพยนตร์ของทางตะวันตกเราจะเห็นเขาดื่มชากันทั้งนั้นเลยแทบจะไม่เห็นนะครับว่าก่อนออกรบเนี่ยเราจะดื่มกาแฟกันถูกไหมหรือว่าตอนรับแขกบ้านแขกเมืองก็จะเอาชุดกาแฟมาเสิร์ฟไม่มีนะครับมีแต่ชุดชาและคำถามคือโลกเรามันเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงว่ากันว่าเรื่องราวของกาแฟเนี่ยนะครับจะมีอยู่2ยุคด้วยกันยุคแรกก็คือยุคที่กาแฟเริ่มเข้าถึงชีวิตประจำวันของผู้คนนั่นคือเนสเล่ได้ผลิตกาแฟสำเร็จรูปที่ชื่อว่าเนสกาแฟเพราะกระบวนการทำกาแฟจริงๆแล้วมันยากมากนะครับยากขนาดไหนก็ถ้าสมมุติว่าคุณเคยกินกาแฟดริปเนี่ยที่จะต้องเตรียมเอาไปคั่วเอาไปบดแล้วก็เอาไปผ่านน้ำร้อนนะครับหรือว่าผ่านแรงดันออกมาได้เป็นกาแฟเนี่ยเห็นไหมครับว่ากระบวนการทำกาแฟมันยากมากแล้วคำถามสำคัญก็คือใครทำให้มันง่ายจริงๆในเรื่องราวของธุรกิจก็คือคนที่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้โอกาสอยู่ตรงนั้นครับเนสเล่ก็คือคนที่เริ่มประยุกต์ใช้คอนเซปต์ของการฟรีซไดร์คือทำกาแฟมาให้เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปฟรีซไดร์ก็คือเอาน้ำเอาความชื้นออกให้หมดกาแฟที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลงไปอยู่ในรูปของผงแล้วก็บรรจุอยู่ในขวดนะครับเราก็แค่เอาผงเนี่ยไปชงน้ำร้อนก็กินกาแฟได้ง่ายๆนั่นคือจุดเริ่มต้นที่กาแฟเริ่มแพร่หลายไปทั่วโลกและเรารู้จักสิ่งนั้นในชื่อเนสกาแฟอันที่จริงแล้วนะครับเรื่องราวของเนสเล่เนี่ยถ้าจะบอกว่าเนสเล่โตได้มหาศาลหนึ่งในสินค้าหลักๆที่ทำให้โตได้ขนาดนี้ก็คือเนสกาแฟก็คงจะไม่ผิดนะเอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเล่าย้อนเรื่องของเนสเล่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในไม่กี่เอพิโซดก่อนครับผมได้พูดเรื่องราวของเนสเล่ที่ได้มีการทำดีลหนึ่งในดีลที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็คุ้มค่าที่สุดในโลกก็คือ The Coffee Alliance นะครับเรื่องราวน่าสนใจมากๆนะครับใครที่อยากรู้เนี่ยฟังจบคลิปนี้ก็อย่าลืมตามไปฟังกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในท็อปคอมเมนต์นะครับทีนี้นั่นคือยุคแรกนะครับที่ทำให้กาแฟมันแพร่หลายแต่ว่าอีกยุคหนึ่งที่ผมว่าน่าโฟกัสไม่แพ้กันก็คือยุคที่การกินกาแฟการบริโภคกาแฟสดการเข้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของร้านกาแฟเนี่ยจริงๆมันก็มีมานานแล้วนะครับเริ่มต้นจากที่อิตาลีแต่ว่าคนที่ทำให้บรรยากาศอย่างนี้แพร่หลายแพร่กระจายไปทั่วโลกจนคาเฟ่ร้านกาแฟทั่วโลกเกิดขึ้นมาไม่เว้นวันเนี่ยคนที่เราควรที่จะให้เครดิตที่สุดก็คือผู้ชายคนนี้แหละครับโฮเวิร์ดชูดเขาคือเจ้าของ Starbucks นั่นเองI dream big dreams. I dream the kind of dreams that other people said would not be possible. I'm also living proof. This isn't a Hollywood movie. I come literally from the other side of the tracks. If you saw where I grew up and we took a picture of it, the neighborhood, the setting, you say it's impossible. เรื่องราวของเขานะครับต้องย้อนกลับไปที่บรุกลินตั้งแต่สมัยเด็กๆของโฮเวิร์ดชูดนะครับเรื่องราวไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยคุณพ่อของเขาเป็นคนขับรถบรรทุกที่รายได้ไม่มากนักครอบครัวเผชิญกับสถานการณ์ความยากลำบากทางการเงินอยู่เสมอครับและพวกเขาอาศัยอยู่ในย่านที่เรียกว่าบ้านพักคนจนนี่คืออารัมภบทนะครับที่ผมเชื่อว่าพวกคุณคงได้เห็นแบ็กกราวด์ก่อนว่าไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนที่มีเงินถุงเงินถังเริ่มต้นธุรกิจแบบล้มบนฟูกไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่ผู้ชายคนนี้จุดเริ่มต้นที่ทำให้โฮเวิร์ดอยากจะเป็นคนที่หาเงินได้เยอะก็คือตอนที่เขา7 ขวบเท่านั้นเอง
ตอนนั้นพ่อของเขามีอาชีพเสริมอยู่หลายอย่างนะครับคุณพ่อประสบอุบัติเหตุขาหักขณะที่กำลังไปส่งผ้าอ้อมให้กับลูกค้าครับและแน่นอนครับครอบครัวของเขาไม่ได้มีประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอะไรที่ดีมากมายนั่นเลยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับโฮเวิร์ดเคยให้สัมภาษณ์ถึงแววตาที่สิ้นหวังในคุณพ่อของเขา He was a diaper delivery man before the invention of Pampers. You can imagine. And he fell on a sheet of ice and broke his hip and an ankle. And in 1960, if you were a blue-collar worker and you got hurt on the job, you were basically dismissed. There was no workman's compensation. There was no health insurance. ซึ่งสิ่งนี้เองครับฝังลึกอยู่ในใจของโฮเวิร์ดและเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมในวัยเด็กครับโฮเวิร์ดเป็นเด็กที่ฉลาดและที่สำคัญคือมีพลังเหลือเฟือถึงแม้ว่าการเรียนเขาจะดีแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีไม่แพ้กันก็คือเรื่องของกีฬาเขาเก่งทั้งบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอลนะครับทีนี้ความตั้งใจของเขาคือการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยดีๆแล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ที่ดีให้กับครอบครัวทีนี้ถ้าต้องเลือกระหว่าง2 อย่างระหว่างการเรียนกับกีฬาโฮเวิร์ดวางกลยุทธ์อย่างนี้ไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็คือทุ่มเทกับอะไรที่จะสามารถพาตัวเองไปได้ไกลกว่าซึ่งเขาเลือกกีฬาครับเพราะเขามองว่าอย่างนี้ครับถึงแม้ว่าเขาจะเรียนเก่งแต่ว่าคนอื่นๆก็เรียนเก่งเหมือนกันการสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆก็จะต้องแข่งกับเด็กเรียนเก่งทั่วประเทศหาเงินส่งตัวเองเรียนแต่ว่าถ้าเขาเอาดีในด้านกีฬาเขาก็จะแข่งกับเด็กเก่งด้านกีฬาซึ่งมีน้อยกว่าซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เขาได้ทุนการศึกษาด้วยและสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นนะครับเขาได้ทุนการศึกษาเข้าเรียนที่ Northern Michigan University ซึ่งคุณรู้อะไรไหมครับเขาเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้เรียนมหาวิทยาลัยนี่เป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจของครอบครัวชูนะครับเพราะว่าไม่เคยมีใครเลยครับเคยได้เรียนในระดับชั้นการศึกษาที่สูงขนาดนี้และถึงแม้ว่าในวันที่เขาเรียนจบเนี่ยครอบครัวของเขาจะไม่ได้ร่วมเดินทางมาแสดงความยินดีด้วยกับงานรับปริญญาเพราะไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่าไม่สามารถที่จะลางานมาร่วมพิธีจบการศึกษาของลูกชายได้เนี่ยแต่โฮเวิร์ดไม่เคยลืมรากเหง้าของเขาเลยหลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยครับโฮเวิร์ดทำงานอยู่หลายที่ด้วยกันแต่ว่าหนึ่งในงานที่เขาตั้งใจที่สุดที่จะต้องทำให้ดีก็คือนั่นคืองานเซลส์แมนหรือว่างานของการเป็นพนักงานขายเหตุผลหลักๆมีไม่กี่อย่างครับเพราะนี่คืองานที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้ตัวเองอย่างไม่มีขีดจำกัดขึ้นอยู่กับความขยันและความสามารถของคุณงานออฟฟิศเงินเดือนประจำโฮเวิร์ดมองว่าเขาก็สามารถที่จะมีรายได้ได้อย่างมั่นคงคือขีดเส้นเลยว่าเท่านี้ถ้าเป็นเซลส์แมนครับรายได้คือเท่านี้ถึงเท่านี้ขึ้นอยู่กับความสามารถและความขยันของเขาจนมีอยู่วันหนึ่งครับที่เขาได้เข้าไปทำงานในบริษัทที่ผลิตเครื่องชงกาแฟที่มีชื่อว่า Hammer Place และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะในขณะที่เขาทำงานอยู่ครับเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่ามีร้านกาแฟเล็กๆในเมืองซีแอตเทิลร้านหนึ่งที่มีชื่อว่า Starbucks Coffee Tea and Spice Company เป็นร้านที่ขายเมล็ดกาแฟได้สั่งเครื่องกาแฟจากเขาเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องครับเขาเลยอยากรู้ว่าที่ร้านนั้นมันมีอะไรดีนักหนาโฮเวิร์ดตัดสินใจเดินทางไปซีแอตเทิลเพื่อดูบริษัทแห่งนี้ครับอย่างที่บอกนะครับว่าร้านแห่งนี้ยังเป็นแค่ร้านขายเมล็ดกาแฟเล็กๆไม่ได้เป็นร้านกาแฟเหมือนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันวินาทีที่เขาตัดสินใจบินไปดู Starbucks ที่ซีแอตเทิลเนี่ยโฮเวิร์ดเคยกล่าวว่าไม่ใช่แค่เรื่องของบรรยากาศในร้านที่ทำให้เขาประทับใจแต่ยังเป็นความหลงใหลของผู้ก่อตั้งนั่นคือเจอร์รี่บาร์วินและกอร์ดอนโบเคอร์ที่พยายามคัดสรรเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดและมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเมล็ดกาแฟทำให้โฮเวิร์ดรู้สึกทันทีครับว่าที่นี่มีอะไรพิเศษไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจแต่มันคือความหลงไหลและนี่แหละครับคือคีย์เวิร์ดที่กำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลขั้นรายการสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องราวนี้ไปใกล้เคียงกับเรื่องราวของใครรู้ไหมครับเรย์คร็อกผู้ที่เป็นเซลส์แมนขายเครื่องทำมิลค์เชคที่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันมีร้านหนึ่งที่สั่งเครื่องทำมิลค์เชคกับเขาเยอะขนาดนี้เรย์คร็อกสงสัยแล้วก็เดินทางไปดูด้วยตัวเองจนพบว่าร้านขายแฮมเบอร์เกอร์เล็กๆที่ตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งกลับขายได้ดีขนาดนี้เพราะความหลงไหลในการพัฒนาสูตรและพัฒนากระบวนการผลิตของ2พี่น้องทำให้ร้านนั้นมีมนต์เสน่ห์เป็นต้นตำรับของร้านฟาสต์ฟู้ดอย่างแท้จริงนะครับและตอนหลังเรย์คร็อกเข้ามาเทคโอเวอร์กิจการแห่งนี้ปัจจุบันนี้เรารู้จักร้านนั้นในชื่อแมคโดนัลด์เห็นไหมครับเรื่องราวใกล้เคียงกับเรื่องราวของโฮเวิร์ดเลยแต่โฮเวิร์ดไม่ได้มาเทคโอเวอร์นะครับสิ่งที่โฮเวิร์ดทำคือตรงกันข้ามครับโฮเวิร์ดเป็นพนักงานของบริษัทผลิตเครื่องชงกาแฟแต่ว่าวันนี้ครับที่เขาเดินทางมาที่ Starbucks ในเมืองซีแอตเทิลเขารู้สึกหลงไหลจึงพยายามที่จะโน้มน้าวให้ผู้ก่อตั้งของ Starbucks รับเขาเข้าทำงานซึ่งผู้ก่อตั้งของ Starbucks ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าจะมาสมัครงานกับเขาทำไมเขาเป็นแค่ร้านกาแฟเล็กๆครับและที่สำคัญคือเขาไม่ได้จำเป็นหรือว่าต้องการที่จะมีพนักงานคนใหม่โฮเวิร์ดใช้เวลาอยู่นานนะครับในการฝากตัวแล้วก็ในการโน้มน้าวจนในที่สุดครับเวลาผ่านไป1 ปีเจ้าของ Starbucks ใจอ่อนครับก็เลยบอกว่า
ชอบขนาดนั้นมาทำงานด้วยกันก็ได้แต่ถ้าคุณเข้ามาเนี่ยเรามีรายจ่ายที่เยอะขึ้นคุณจะต้องทำให้บริษัทเราโตให้ได้นะทำให้ในปี 1982 ครับนั่นคือปีที่โฮเวิร์ดชูตเข้าสู่วงการกาแฟอย่างเต็มตัวในการเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านการค้าปลีกและการตลาดของ Starbucks Coffee Tea and Spice Company บริษัทที่ยังคงขายแค่เมล็ดกาแฟคุณภาพสูงไม่ใช่ร้านกาแฟที่เราเห็นในปัจจุบันแต่ว่าคำถามสำคัญก็คือทำไมโฮเวิร์ดต้องพยายามที่จะโน้มน้าวให้เจ้าของ Starbucks รับเขาเข้ามาทำงานด้วย1ครับเขาต้องการที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจในเรื่องเดียวกันซึ่งเขาเนี่ยหลงไหลเรื่องกาแฟเป็นอย่างยิ่งและเขารู้สึกมีพลังทุกครั้งที่มาทำงานกับคนที่มุ่งมั่นแล้วก็หลงไหลในเรื่องของกาแฟและเหตุผลที่โฮเวิร์ดยอมลาออกจากบริษัทใหญ่ๆมาอยู่ในร้านเมล็ดกาแฟเล็กๆแบบนี้ครับเพราะจริงๆแล้ววิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยเขาเห็นว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาร้าน Starbucks ที่มีทั้งผู้คนที่หลงไหลมีทั้งแฟนคลับที่มาซื้อทั้งเมล็ดกาแฟอย่างต่อเนื่องเนี่ยให้แปลงจากร้านขายเมล็ดกาแฟเล็กๆกลายเป็นร้านที่เป็นศูนย์รวมของชุมชนเป็นร้านกาแฟสไตล์อิตาลีซึ่งมีครั้งหนึ่งครับที่เขาเคยได้เดินทางไปอิตาลีและสำหรับใครที่เคยเดินทางไปอิตาลีนะครับคุณจะเคยเห็นบรรยากาศของร้านกาแฟมากมายที่เป็นร้านกาแฟทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับแต่ความมีมนต์เสน่ห์ของมันก็คือบาริสต้าที่ยืนอยู่หลังเครื่องชงกาแฟพูดคุยกับเราเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวได้อยู่ตลอดเวลาครั้งแรกที่โฮเวิร์ดเข้าไปในร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่อิตาลีบาริสต้าชวนเขาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆอย่างเป็นกันเองและเขารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ตื่นเช้ามาแล้วเข้ามาในร้านกาแฟแห่งนี้ท่านนึกภาพไม่ออกเนี่ยคุณลองนึกถึงบาร์เทนเดอร์ในหนังก็ได้ครับที่ยืนอยู่หลังบาร์แล้วก็พูดคุยกับคนที่เข้ามาในร้านอย่างเป็นกันเองบางทีเป็นเพื่อนที่คอยปรับทุกข์บางทีเป็นคนที่คอยให้กำลังใจก่อนที่จะชงเครื่องดื่มให้กับลูกค้าที่เข้ามาที่อิตาลีครับร้านกาแฟเป็นอย่างนั้นนั่นคือความตั้งใจของโฮเวิร์ดนะครับที่มาเห็น Starbucks แล้วรู้เลยว่าด้วยความหลงไหลของเจ้าของความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อร้าน Starbucks เขาจะสามารถเปลี่ยน Starbucks ให้กลายเป็นร้านกาแฟแบบอิตาลีได้แต่อย่างไรก็ตามครับผู้ก่อตั้ง Starbucks ไม่ได้เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของเขา In 1983 was literally the change of my life. And that was being in Milan and Rome and Verona and walking around those places and seeing coffee bars everywhere and walking in and having this epiphany about the sense of community and coffee as the conduit and just thinking, God, there's an opportunity to do that in America. I raced home to talk to the founders about the experience I had, and they rejected it. Over a period of 2 years, I left Starbucks. ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะถ้าสมมติเราดูในเรื่องของธุรกิจครับผมกระโดดเข้าทฤษฎีของธุรกิจนิดหนึ่งนะครับทฤษฎีที่จะพูดถึงเวลานี้เราเรียกว่า The Diamond Square เป็นทฤษฎีของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่บอกว่าการที่เราจะมีกำไรที่มั่นคงได้หรือว่า profit formula นั่นคือเส้นชัยหรือว่าผลลัพธ์ของธุรกิจครับ profit formula ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าสมการและสูตรการทำกำไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสมการกำไรนี้เราจะสามารถทำซ้ำๆย้ำๆจนมันกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินให้กับเราพูดง่ายๆก็คือทุกครั้งที่คุณทำธุรกิจคุณมีหน้าที่หา profit formula ให้เจอเมื่อเจอแล้วคุณสามารถที่จะทำมันซ้ำๆแล้วคุณก็จะนอนกินบนกองเงินกองทองได้แต่ก่อนที่จะมาเป็น profit formula นี้จุดเริ่มต้นของมันครับมาจาก3อย่างด้วยกันอย่างแรกครับคือสิ่งที่เรียกว่า unique value proposition หรือว่าคุณค่าที่ธุรกิจสามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้แบบที่เป็นตัวของเราเท่านั้นไม่เหมือนกับคนอื่นก็คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าที่จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ใช่จ่ายเงินเพราะต้องการสินค้าหรือว่าเพราะต้องการบริการครับแต่เขาต้องการคุณค่าที่เกิดขึ้นจากสินค้าหรือบริการนั้นเช่นจริงๆผมไปร้านอาหารเนี่ยที่ผมต้องการคือความอิ่มกับความอร่อยผมไม่ได้ต้องการเมล็ดข้าวไม่ได้ต้องการหมูหรือว่าผักนะแต่ผมต้องการรสชาติที่เฉพาะของร้านนี้บรรยากาศที่เฉพาะของร้านนี้ความประทับใจเฉพาะของร้านนี้นั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการต่างหากถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามลองนึกให้ดีครับว่า value proposition ของธุรกิจคุณมันคืออะไรทีนี้อันแรกคือ unique value proposition หรือว่าคุณค่าที่เราสามารถให้ลูกค้าได้สิ่งนี้ครับจะแตกออกไปเป็น2 อย่างด้วยกันอย่างแรกเราเรียกว่า technology and operation management หรือว่าเราสามารถที่จะวางแผนการปฏิบัติการคือ operation เนี่ยให้เราได้กำไรหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นกรณีของ Starbucks Coffee Tea and Spice Company เขาขายเมล็ดกาแฟคุณภาพสูงตัว value ที่ลูกค้าได้คืออะไรครับได้กาแฟคุณภาพสูงในราคาที่ดีเหมาะสมแล้วก็เข้าถึงง่ายคือไม่ต้องเดินไปขึ้นดอยเก็บเมล็ดกาแฟด้วยตัวเองถูกไหมนี่คือคุณค่าที่ลูกค้าได้รับฉะนั้น Technology and Operation Management หรือว่าการปฏิบัติการของ Starbucks ก็คือการดีลกับเกษตรกรที่เป็นคนปลูกกาแฟ
ให้ส่งกาแฟมาที่นี่ในราคาเท่านี้และเขาเองก็สามารถที่จะขายในราคาที่สูงขึ้นนิดหน่อยพอที่จะให้ cover ต้นทุนค่าดำเนินการต้นทุนค่าเช่าพื้นที่ถูกไหมต้นทุนค่าพนักงานเท่านี้ก็สามารถที่จะพอมีกำไรได้อันนี้เรียกว่า Technology and Operation Management นะครับกับตัวสุดท้ายนั่นก็คือ GTM หรือว่า Go to Market Strategy กลยุทธ์ในการดึงลูกค้าเข้าร้านครับอย่างกรณีของ Starbucks เองก็คือเขาเลือกที่จะตั้งทำเลในการขายอยู่ที่ Pike Place Market หรือว่าตลาดกลางเมืองของซีแอตเทิลนะครับไม่ว่าใครๆจากซีแอตเทิลเนี่ยซึ่งก็มีทั้งคนรวยคนจนมากมายนะครับบิลเกตมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกณเวลานั้นก็คือ Microsoft ก็อยู่ที่เมืองนี้เขาอยากได้อะไรเขาก็จะเดินมาซื้อที่ตลาดแห่งนี้ฉะนั้นตลาดแห่งนี้ก็ควรที่จะมีร้านขายเมล็ดกาแฟดีๆสักร้านหนึ่งนั่นคือ Starbucks นี่คือ GTM หรือว่ากลยุทธ์ในการหาลูกค้าของเขาเมื่อ3สิ่งนี้รวมกันครับมันจะประกอบไปกลายเป็นรูปเพชรรูปหนึ่งที่เราเรียกว่า The Diamond Square จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า Profit Formula หรือว่าสมการในการทำกำไรที่ถูกต้องได้นี่แหละครับคือสมการธุรกิจสมการกำไรมันลงตัวอยู่แล้วการที่จะกระโดดเข้าไปจับคอนเซปต์อย่างอื่นเลยเช่นการเป็นร้านกาแฟมันทำให้ตัว profit formula นี้มันพังนะครับก็คือเราจะต้องเริ่มวางแผนว่าต้องจ้างคนล่ะเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงต้องจ้างบาริสต้าเพิ่มกี่คนเครื่องชงกาแฟต้องมีเท่าไหร่ต้องมีการวางแผนเรื่องแก้วน้ำแข็งน้ำร้อนคือมันจะมี operation ที่งอกมาอีกหลายอย่างแล้วตั้งอยู่ตรงไหนที่เดิมมันไม่พอต้องเช่าที่เพิ่มหรือเปล่าเห็นไหมครับว่า profit formula มันเพี้ยนก็ไม่แปลกเลยครับที่เขาจะไม่ได้ buy ไอเดียผมลืมเล่าไปนิดหนึ่งนะครับที่ Starbucksสั่งซื้อเครื่องชงกาแฟมาอย่างเยอะเนี่ยทั้งที่เขาขายแค่เมล็ดกาแฟไม่ใช่เพราะเขาขายกาแฟสดนะครับแต่เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อเมล็ดกาแฟก็ถามว่ามีเครื่องชงกาแฟขายไหมเขาก็เลยนำเข้ามาขายอันนั้นคือเหตุผลที่ทำไมโฮเวิร์ดได้มีโอกาสรู้จัก Starbucks นะซึ่งมาถึงตรงนี้ครับไม่ผิดอะไรที่ผู้ก่อตั้ง Starbucks ไม่ได้เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของโฮเวิร์ดที่จะเปลี่ยน Starbucks ให้กลายเป็นร้านกาแฟโฮเวิร์ดบอกตัวเองในเวลานั้นว่าเขารู้สึกเลยว่าบางอย่างที่สำคัญมากๆในชีวิตกำลังจะหลุดมือไปถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ลาออกจาก Starbucks นั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดใจแต่เขาก็ยังมีความมุ่งมั่นและก็ความพยายามที่ชัดเจนที่อยากจะสร้างร้านกาแฟใหม่ขึ้นมาให้ได้ในเวลานั้นเองครับในฐานะพนักงานประจำคนหนึ่งเขาไม่ได้มีเงินที่มากนักและเขาก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดที่ตัวเองมีมานั่งนับรวมกันไม่พอที่จะเปิดร้านครับเขาเลยตัดสินใจที่จะเริ่มระดมทุนจากนักลงทุนภายนอกและในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้นะครับโฮเวิร์ดไปเล่าแผนธุรกิจของร้านกาแฟเขาให้นักลงทุนกว่า242คนส่วนใหญ่ปฏิเสธครับมีเพียง25คนที่ตั้งใจฟังเขาทั้งหมด242คนเกือบจะทั้งหมดปฏิเสธครับและมีเรื่องเล่าที่โด่งดังมากแล้วก็ถูกเล่าขานกันเป็นตำนานของโฮเวิร์ดมาจนทุกวันนี้ก็คือการที่เขาเนี่ยไปพรีเซนต์แผนการลงทุนของร้านกาแฟเขาให้กับนักลงทุนที่ชื่อว่าเฮิร์บชอว์หลังจากที่โฮเวิร์ดหมดความหวังกับนักลงทุนหลายต่อหลายร้อยคนแต่ว่าเฮิร์บชอว์กลับฟังเขาอย่างตั้งใจและสุดท้ายเขาตอบตกลงที่จะลงทุนในร้านกาแฟ To Journal ของโฮเวิร์ดจึงถามว่าคุณเห็นอะไรในไอเดียธุรกิจนี้เฮิร์บชอว์ครับตอบด้วยคำตอบง่ายๆคำตอบเดียวนั่นคือผมไม่ได้ลงทุนในธุรกิจกาแฟแต่ผมลงทุนในตัวคุณคำพูดนี้เป็นกำลังใจให้กับโฮเวิร์ดมากๆนะครับเพราะว่าทำให้โฮเวิร์ดได้เห็นว่าที่จริงแล้วเนี่ยนักลงทุนไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเลขแต่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวผู้ก่อตั้งและในที่สุดโฮเวิร์ดก็สามารถที่จะระดมทุนได้ 1.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะเปิดร้าน To Journal สาขาแรกได้สำเร็จในปี 1986 ครับTo Journal นี้นะครับตั้งชื่อตามหนังสือพิมพ์ของอิตาลีเพื่อที่จะสื่อถึงการซึมซับวัฒนธรรมของอิตาลีที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาตั้งร้านกาแฟนี่เองมาถึงตรงนี้ครับผมขอขั้นรายการอาจจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยหนึ่งแล้วกันคือถ้าใครที่ได้มีโอกาสติดตามประวัติกันมาก่อนนะผมระดมทุนครั้งแรกเนี่ยจากนักลงทุนก็คือตอนที่ผมอยู่ช่วงประมาณปี3ขึ้นปี4ครับตอนนั้นย้อนกลับไปอายุประมาณ 21-22 ปีซึ่งถ้าใครยังจำกันได้ที่จะมีคลิปวิดีโอพิชชิ่งของเด็กหนุ่มคนหนึ่งตอนนั้นซึ่งก็ประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับเป็นการพิชชิ่งที่ตอนนั้นได้มีโอกาสไปออกในรายการอายุน้อยร้อยล้านพิชชิ่งนี้มีความยาว3 นาทีนะครับแต่ว่าหลังจากจบพิชชิ่งตัวนั้นเนี่ยผมที่มีไฟอยากจะทำธุรกิจกับเพื่อนๆผู้ร่วมก่อตั้งมาด้วยกัน4 คนคือพวกเราคุยกันว่าเราอยากจะทำธุรกิจแต่ว่ามันปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่ามันต้องใช้เงินนะแล้วก็ถ้าพวกเราเนี่ยเรียนจบกันไปต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตัวเองฉะนั้นผมเลยมีตัวเลือกเดียวตอนนั้นก็คือภายในช่วงเวลาปี4ผมต้องระดมทุนให้ได้จากนักลงทุนซึ่งก็เดินสายระดมทุนเดินสายแข่งตามเวทีต่างๆครับจนในที่สุดจากวิดีโอที่ใครหลายๆคนเคยเห็นกันนะครับที่ pitching idea
ฟินตอนนั้นผมก็ได้เงินลงทุนก้อนแรกมานั่นก็คือประมาณ30 กว่าล้านบาทในเวลานั้นซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากสำหรับนักศึกษาปี3ขึ้นปี4ที่ยังเรียนไม่จบแล้วคำถามคล้ายๆกันเลยคือผมถามนักลงทุนเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขามองเห็นในอะไรไอเดียธุรกิจของเราเหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าเขามองเห็นในตัวคุณเขามองเห็นในศักยภาพความมุ่งมั่นของผู้ก่อตั้งซึ่งตัดภาพมานะครับในปัจจุบันนี้บริษัทที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยตอนแรกมันเป็นแค่ไอเดียธุรกิจเดียวก็คือเป็นเว็บไซต์เปรียบเทียบดอกเบี้ยของสินเชื่อบ้านปัจจุบันมันก็เปลี่ยนสถานะเป็น holding company นะครับชื่อว่า exponential enterprise แล้วมันก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่สามารถที่จะมีกำไรได้ไม่ได้เน้นขาดทุนมีปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนักลงทุนทุกคนที่เคยมองตามผมตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ปี3เนี่ยวันนี้เขามีเงินปันผลกลับไปแล้วทีนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังทำไมก็คืออยากจะสื่อให้พวกคุณเห็นครับว่าบางทีไอเดียธุรกิจเนี่ยมันไม่มีไอเดียไหนที่มันจะอยู่ยงคงกระพันหรอกบางธุรกิจเนี่ยผ่านไป3ปี5ปีเทรนด์ธุรกิจมันก็เปลี่ยนแล้วแต่บริษัทที่เราร่วมเข้าไปลงทุนเนี่ยมันจะอยู่รอดในแต่ละช่วงของเศรษฐกิจได้ไหมมันไม่ได้อยู่ที่โมเดลธุรกิจเลยครับมันอยู่ที่คนที่บริหารธุรกิจนั้นอยู่คือความกัดไม่ปล่อยความสู้ไม่ถอยและความอินของผู้ก่อตั้งต่างหากนั่นคือสิ่งที่จะบอกกับนักลงทุนได้ว่าไอเดียธุรกิจที่พูดมามันไม่เวิร์กตลาดมันเปลี่ยนไปลูกค้าเปลี่ยนใจธุรกิจนี้จะยังไปได้ต่อหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับผู้ก่อตั้งครับไม่ใช่ธุรกิจอันนี้คืออยากเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าพูดถึงเรื่องระดมทุนพอดีทีนี้กลับมาที่เรื่อง Howard ของเราต่อนะครับร้านกาแฟ Two Giornale เนี่ยถูกออกแบบให้สะท้อนถึงคาเฟ่ในอิตาลีจริงๆครับโดยคุณรู้ไหมในอิตาลีเนี่ยร้านกาแฟที่บอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของอิตาลีคืออะไร 1. มีเคาน์เตอร์ยาวๆลูกค้านะครับสามารถที่จะยืนดื่มเอสเปรสโซ่หรือว่าลาเต้ได้อย่างรวดเร็วครับพนักงานในร้านแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตนะครับสีขาวผูกด้วยหูกระต่ายสีดำแล้วก็มีเพลงโอเปร่าเปิดเบาๆคลอบรรยากาศในร้านที่สำคัญคือมีการเสิร์ฟกาแฟอยู่ในแก้วที่ถูกออกแบบแล้วก็เลือกสรรมาอย่างสวยงามเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงประสบการณ์ในการกินกาแฟจริงๆมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สมัยที่โฮเวิร์ดเปิดร้าน Two Giornale นะครับเขาบอกว่าโฮเวิร์ดลงมือพิถีพิถันเลือกทุกอย่างด้วยตัวเองจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกแก้วชามช้อนส้อมก็เลือกอุปกรณ์ทำความสะอาดร้านหลังจากเวลาที่ร้านปิดทุกวันครับคือโฮเวิร์ดทำงานหนักมากและมักจะใช้เวลาที่ร้านตั้งแต่เช้าตรู่ครับถึงแม้ว่าตัวเองจะกลับคนสุดท้ายก็ตามเหตุผลง่ายๆเหตุผลเดียวเลยก็คือเพราะโฮเวิร์ดต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในทุกรายละเอียดของร้านกาแฟและผลลัพธ์เป็นยังไงคำตอบก็คือ Two Giornale ครับประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วลูกค้าต่างชอบแนวคิดร้านกาแฟที่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ซื้อกาแฟแต่เป็นที่ที่ผู้คนสามารถมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือหรือว่าพูดคุยอย่างเป็นกันเองได้และที่สำคัญกาแฟของ Two Giornale ครับก็เป็นที่กล่าวขานในเรื่องของคุณภาพและประสบการณ์ของการดื่มกาแฟที่น่าประทับใจผมว่าบทเรียนหนึ่งที่เราน่าจะสามารถตกผลึกได้จากสถานการณ์ช่วงนี้ของ Howard Schultz นะครับก็คงไม่มีอะไรจะพ้นจากคำว่า dare to follow your vision นั่นคือจงกล้าที่จะเดินตามวิสัยทัศน์ของคุณถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะไม่ได้เอื้ออำนวยก็ตามบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดก็คือถึงแม้ว่าวิสัยทัศน์ของเขาจะถูกปฏิเสธโดยเจ้าของ Starbucks แล้วก็นักลงทุนปฏิเสธเขามาถึง242ครั้งเนี่ยแต่เขาก็ยังเชื่อว่าสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นให้ได้ทำไมเราจะไม่ลองเดินตามเส้นทางที่เราเชื่อว่านี่แหละคือ passion นี่แหละคือความฝันของเราเหตุการณ์สำคัญหลังจากนั้นครับก็คือในปี 1987 เนี่ยเจ้าของ Starbucks ครับประกาศขายกิจการเพราะว่าเจอรี่และกอร์ดอนผู้ก่อตั้ง Starbucks เนี่ยเขาต้องการที่จะเอาเงินไปทุ่มสุดตัวครับกับธุรกิจเมล็ดกาแฟซึ่งพวกเขาหลงใหลในเมล็ดกาแฟอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาขยับไปทำธุรกิจที่อยู่ตั้งแต่ต้นน้ำของเมล็ดกาแฟเลยคือแบรนด์เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพสูงมากๆเขาเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอีกจำนวนหนึ่งก็เลยประกาศขายร้านกาแฟ Starbucks นี่แหละซึ่งตรงนี้เองนะครับทำให้โฮเวิร์ดรู้สึกว่านี่แหละโอกาสทองของเขามาถึงแล้วแต่ปัญหาก็คือเขามีเงินไม่พอครับผู้ก่อตั้ง Starbucks นะครับตกลงที่จะขายกิจการ Starbucks ให้กับโฮเวิร์ดหลังจากที่โฮเวิร์ดรีบติดต่อเข้าไปซื้อครับโดยที่ราคาประเมินในขณะนั้นก็คือ 3.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งตีเป็นเงินไทยมันคือถ้าเทียบค่าเงินปัจจุบันนะครับมันก็ประมาณ100 กว่าล้านบาทนะประเด็นคือนี่คือเงินจำนวนมหาศาลของโฮเวิร์ดในสมัยนั้นจริงๆสำหรับพวกเราในสมัยนี้มันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับซึ่งเขายังเป็นนักธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นครับTwo Giornaleประสบความสำเร็จก็จริงแต่ยังไม่ได้สามารถ generate รายได้ถึงขั้นแบบเป็น100 ล้านให้เขาได้มีเงินไปซื้อ Starbucks ณเวลานั้นI had no money to buy Starbucks. The purchase price was $3.8 million in 1987. And I'm confident I'm going to raise the rest. But I wasn't confident. และนี่คือจุดเริ่มต้นของสุดยอดดราม่าของวงการกาแฟนะครับประเด็นคือในบรรดานักลงทุนที่ลงทุนกับโฮเวิร์ดในร้าน Two Giornale เนี่ยก็ได้เห็นว่าคอนเซ็ปต์และไอเดียของโฮเวิร์ดเนี่ยมันประสบความสำเร็จจริงๆด้วยการสร้างร้านกาแฟที่เน้นเรื่องบรรยากาศของร้านคุณภาพที่สูงบรรยากาศที่ลูกค้ารักมันทำกำไรได้จริงๆด้วยนักลงทุนทุกคนแฮปปี้ครับแต่ว่ามีนักลงทุนคนหนึ่งที่ยิ่งกว่าแฮปปี้อีกนั่นคือถ้าฉันได้ทำร้านของตัวเองเนี่ยจากการที่โฮเวิร์ดใช้เวลาแล้วก็กำลังในการพิสูจน์มาแล้วมันจะดีขนาดไหนนะดังนั้นฉันเนี่ย
ก็เห็นโอกาสแล้วว่า Starbucks กำลังประกาศขายกิจการฉะนั้นทำไมเราถึงไม่เข้าไปซื้อกิจการของ Starbucks แล้วก็มาเปลี่ยนร้าน Starbucks ให้กลายเป็นร้านกาแฟแบบอิตาเลียนเหมือนที่ Howard เนี่ยได้ช่วยพิสูจน์ลองผิดลองถูกมาแล้วในร้าน Two Journal ล่ะเขาก็เลยแย่งชิงครับฉวยโอกาสตัดหน้าไปยื่นข้อเสนอในราคาซื้อที่สูงกว่า Howard ให้กับผู้ก่อตั้งของ Starbucks เลย And I go to see Jerry and he says, I got some bad news. I've got an all cash offer. All cash with no due diligence to buy the company. And Howard, I just got to take it. And I said, from who? And he said, one of your investors. โหดเล่าว่าช่วงเวลานั้นนะครับเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาเพราะเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกับนักลงทุนหลายๆคนแล้วกำลังรวบรวมเงินเกือบจะได้ครบ $3.8 ล้านอยู่แล้วเชียวแต่เขากลับถูกคนที่เขาไว้ใจเนี่ยมาหักหลังครับเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีและที่สำคัญที่สุดคู่แข่งคนนี้นักลงทุนของเขาคนนี้ก็เป็นนักธุรกิจที่มีอำนาจแล้วก็มีอิทธิพลมากๆในเมืองซีแอตเทิลอีกด้วยถึงแม้ว่าโฮเวิร์ดจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะครับว่าใครกันแน่คือนักลงทุนปริศนาคนนี้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังถูกเก็บเป็นความลับอยู่นะครับแต่นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆเรื่องหนึ่งถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะดูสิ้นหวังนะครับแต่ว่าโฮเวิร์ดไม่ได้หยุดความตั้งใจของตัวเองอยู่เพียงแค่นั้นเขาคิดว่าเราน่าจะต้องทำอะไรได้เขาคิดมาเสมอว่าในเมื่อตอนแรกสุดผู้ก่อตั้งเนี่ยให้คำมั่นสัญญามาแล้วว่าจะขายเขาที่ราคานี้ด้วยเงื่อนไขเหล่านี้แล้วตอนนี้เขาจะมาเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหรือว่ามีคนอื่นมาให้ราคาที่สูงกว่ามันก็ดูแฟร์กับคนขายนั่นแหละแต่ว่าเราทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ไหมเขาจึงหันไปพึ่งที่ปรึกษาเรื่องกฎหมายครับและคีย์เวิร์ดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณจำได้ไหมว่านักลงทุนเนี่ยลงทุนกับเขาที่ตัวอะไรนะธุรกิจหรือว่าตัวความมุ่งมั่นของคนความมุ่งมั่นของ Howard ใช่ไหมครับนักลงทุนทุกคนเพื่อนร่วมทางธุรกิจทุกคนต่างก็เห็นถึงความมุ่งมั่นนี้แล้วรู้ดีว่าไม่อยากจะทำให้ความมุ่งมั่นเนี่ยมันดับสลายหายไปความมุ่งมั่นของ Howard ที่ทำร้านกาแฟของเขามันเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราเอาไปเล่าสู่กันฟังได้อีกหลายๆยุคเลยว่าเพราะความมุ่งมั่นนี่แหละทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีชื่อเสียงเงินทองแต่ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นนี่คือเรื่องราวที่ดีขนาดไหนที่เราจะเอาไปเล่าสู่กันฟังแต่เราจะยอมให้เรื่องนี้มันจบลงได้ง่ายๆแบบนี้เหรอว่าความมุ่งมั่นสุดท้ายก็แพ้คนมีเงินแพ้คนมีอิทธิพลอยู่ดีในบรรดาเพื่อนร่วมทางธุรกิจนักลงทุนของ Howard ทั้งหลายครับก็เลยร่วมด้วยช่วยกันหาทางออกให้กับเรื่องนี้จนในที่สุดพวกเขาก็เลยให้โฮเวิร์ดเนี่ยได้ไปทำความรู้จักกับที่ปรึกษากฎหมายคนหนึ่งนั่นก็คือสกอตต์กรีนเบิร์กครับซึ่งเป็นหุ้นส่วนของสำนักงานกฎหมาย Preston Gate and Ellis ซึ่งสกอตต์ก็เลยได้แนะนำให้ไปรู้จักเจ้าของบริษัทของเขาครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณพอโยงเรื่องได้ไหมครับโฮเวิร์ดตั้งร้านกาแฟอยู่ในเมืองซีแอตเทิลโดนผู้ที่มีอิทธิพลในเมืองซีแอตเทิลกลั่นแกล้งและที่ปรึกษาในเรื่องกฎหมายของเขาบริษัทกฎหมายลงท้ายด้วยชื่อว่าเกตกับเมืองซีแอตเทิลคืออะไรครับถูกต้องครับบิลเกตนั่นเองเจ้าของบริษัทกฎหมายแห่งนี้นะครับคือวิลเลียมเกตซีเนียร์ครับพ่อแท้ๆของบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft หนึ่งในนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกร่ำรวยที่สุดในโลกในเวลานั้นที่สำคัญที่สุดวิลเลียมเกตซีเนียร์นี้เป็นคนที่ได้รับความเคารพอย่างสูงไม่ใช่แค่ในเมืองซีแอตเทิลครับแต่ว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญที่สุดเขาขึ้นชื่อเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักกฎหมายที่ยึดมั่นในความตรงไปตรงมาและยึดมั่นในความยุติธรรมอย่างมากโฮเวิร์ดเล่าเรื่องทุกอย่างให้บิลเกตซีเนียร์ฟังตั้งแต่ความฝันของเขาที่มาทำงานที่ Starbucks ความฝันที่เขาไปต่อยอดจนกลายเป็นร้าน Two Journal และโอกาสทองที่เขาจะได้มาซื้อ Starbucks ในวันนี้รวมถึงเหตุการณ์ที่เขาโดนนักลงทุนเก่าของเขาปาดหน้าซึ่งบิลเกตซีเนียร์ฟังอย่างตั้งใจนะครับและตัดสินใจกระโดดเข้ามาช่วยโฮเวิร์ดและนี่คือเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานมานะครับนั่นก็คือบิลเกตซีเนียร์ครับไม่ได้แค่ให้คำแนะนำในเรื่องกฎหมายแต่ลงมือมาออกโรงเรื่องนี้ด้วยตัวเองอันนี้เป็นคำพูดของโฮเวิร์ดในบทสัมภาษณ์เลยนะครับเพราะบิลเกตซีเนียร์ครับพาเขาเนี่ยเดินไปที่ออฟฟิศของนักลงทุนผู้นั้นเดินเข้าไปเผชิญหน้าแล้วก็เอามือค้ำโต๊ะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า you are not going to steal this kid opportunity you are going to stand down แปลเป็นภาษาไทยนะครับว่าคุณไม่มีทางที่จะได้แย่งความฝันของเด็กคนนี้ไปได้และคุณควรที่จะละอายใจตัวเองซะด้วยบารมีและความน่าเชื่อถือของบิลเกตซีเนียร์นะครับไม่ต้องลงแรงในเรื่องของการฟ้องร้องในข้อกฎหมายแต่อย่างใดนักลงทุนคนนั้นถอนตัวออกไปเองทำให้โฮเวิร์ดสามารถที่จะเดินหน้าระดมทุนต่อและซื้อกิจการของ Starbucks ได้สำเร็จครับ And we walked into the guy's office. Bill Gates, all 6'7", 6'8", towers over his desk and says, "You should be ashamed of yourself. This is not going to go down. You are going to stand down, and this kid is going to realize his dream. Do you understand me?" And I was thinking to myself, this must be how things get done.
ซึ่งในปี 1987 หลังจากที่โฮเวิร์ดได้ซื้อ Starbucks สำเร็จแล้วนะครับเขาตัดสินใจรวมกิจการกันระหว่าง Two Journal กับ Starbucks และเปลี่ยนชื่อมาเป็น Starbucks Corporation ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี่แหละและนั่นก็คือเรื่องราวการต่อสู้ตั้งแต่ศูนย์ของผู้ชายที่มีชื่อว่าโฮเวิร์ดชูตจนกลายเป็นเจ้าของ Starbucks ได้นะครับคำถามสำคัญก็คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาพา Starbucks โตไปได้ยังไงผมก็เลยอยากจะเล่าถึง3ปรัชญาหลักๆในการทำงานของโฮเวิร์ดให้พวกคุณได้ฟังนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณถามว่าเหตุผลที่ Starbucks เติบโตมาจากวันนั้นจนกลายเป็นร้านกาแฟที่คนทั่วโลกติดใจอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคำตอบคือเรื่องระหว่างทางมีเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ทั้งหมดนี้ถูกสรุปออกมาเป็น3บทเรียน3ปรัชญาในการทำงานของโฮเวิร์ดซึ่งโฮเวิร์ดใช้3เรื่องนี้ตลอดในการทำงานไม่ว่าจะเป็นสาขาแรกการขยายไปสาขาที่2หรือว่าเติบโตมาจนปัจจุบันนี้บทเรียนที่1ครับจงเป็นมากกว่าคนอื่นในกรณีของ Starbucks เองนะครับเราจะได้ยินตั้งแต่เมื่อกี้ละตรงที่ Two Journal ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้านกาแฟเพื่อขายกาแฟแต่เขาตั้งใจที่จะสร้าง The Third Place นั่นก็คือสถานที่ที่3ที่ผู้คนมาพบปะมาพูดคุยมาใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้โดยที่แห่งแรกเนี่ยของทุกคนก็คือบ้านครับทุกคนต้องอยู่บ้านสถานที่แห่งที่2ในชีวิตก็คือที่ทำงานทุกคนต้องไปทำงานแต่ถ้าสมมุติเราพูดถึงสถานที่แห่งที่3ล่ะนั่นคือระหว่างบ้านกับที่ทำงานถ้าเราจะนัดเจอพบปะอัปเดตชีวิตแลกเปลี่ยนกันเราจะไปเจอกันที่ไหนนี่แหละครับคือคอนเซปต์ของ The Third Place หรือว่าสถานที่แห่งที่3ที่ทำให้ผู้คนมาพบกันได้กาแฟเป็นแค่1ในองค์ประกอบที่ทำให้ Third Place นี้สมบูรณ์ผมว่านี่คือคีย์เวิร์ดสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงคำว่าธุรกิจเนี่ยสิ่งสำคัญมันคือเรื่องของ value ถูกไหมvalue ก็คือคุณค่าที่ลูกค้าได้เหมือนที่ผมบอกครับผมไปสวนน้ำวานานาวาเนี่ยผมไม่ได้ไปเพราะอยากไปเล่นเครื่องเล่นอยากไปหวาดเสียวตอนลงสไลเดอร์แต่ทุกวันนี้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นความทรงจำที่ดีที่ผมได้ใช้กับคุณพ่อผมใช้กับครอบครัวผมนั่นคือความทรงจำซึ่งความทรงจำดีๆเหล่านั้นนะคือสิ่งที่วานานาวาเขาขายเครื่องเล่นสไลเดอร์เป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งฉะนั้นถ้าคุณทำธุรกิจครับคิดให้ได้เหมือนโฮเวิร์ดนั่นก็คือสิ่งที่คุณขายอาจจะไม่ใช่สินค้าของคุณ Starbucks เองไม่ได้ขายกาแฟแต่ขายสถานที่แห่งที่3ให้พวกคุณได้ไปพบเจอกันให้พวกคุณได้ไปนั่งทำงานไปคิดไอเดียใหม่ๆนั่นคือ Starbucks นั่นคือวิสัยทัศน์ของเขามีเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันมาในประวัติของ Starbucks นะครับนั่นก็คือมีครั้งหนึ่งที่โฮเวิร์ดเนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมร้านกาแฟที่แห่งหนึ่งซึ่งในเมืองนั้นเนี่ยครับเศรษฐกิจกำลังซบเซาอย่างมากมีการ Big Layoff นะครับคนตกงานเป็นจำนวนมากโฮเวิร์ดเดินทางไปเยี่ยม Starbucks ที่เมืองนั้นและพนักงานสาขาก็เล่าให้เขาฟังว่าคุณโฮเวิร์ดคุณอย่าโกรธเรานะแต่ว่าพวกเราเนี่ยคือคุยกันระหว่างพนักงานกับผู้จัดการสาขาแล้วเราตัดสินใจที่จะต้อนรับผู้คนที่เข้ามานั่งที่นี่แม้วันที่พวกเขาไม่มีเงินซื้อกาแฟเพราะพวกเราเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคุณที่อยากจะสร้างที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่แห่งที่3โฮเวิร์ดชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมการกระทำของพนักงานกลุ่มนี้มากๆนะครับและโฮเวิร์ดได้ไปพูดคุยกับผู้คนเหล่านั้นว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่ Starbucks ล่ะเพราะพวกเขารู้สึกว่าถึงแม้จะไม่ได้มีค่ากาแฟแต่ที่นี่ก็ยังเป็นที่เดียวที่พวกเขารู้สึกมีคุณค่าและได้รับการต้อนรับเหมือนครอบครัวของพวกเขาซึ่งโฮเวิร์ดถึงกับน้ำตาคลอนะครับในเหตุการณ์นี้แล้วเขาตอกย้ำกับนักลงทุนทุกคนผู้ถือหุ้นทุกคนและพนักงานทุกคนว่านี่คือสิ่งที่ Starbucks เกิดขึ้นมาจริงๆเราสร้าง Starbucks มาก็เพราะสิ่งนี้ซึ่งถ้าบทเรียนนี้จะสะท้อนหรือว่ารีเฟล็กอะไรให้กับพวกเราในฐานะคนทำธุรกิจหรือว่าผู้บริหารได้สักอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าในโลกที่แข่งขันกันสูงสินค้าใหม่ๆที่ออกสู่ตลาดกันอย่างเร็วขึ้นถ้าคุณแข่งแค่สินค้าตรงๆคุณก็ไม่พ้นที่จะเลี่ยงไม่ได้ในการแข่งสงครามราคาแต่ถ้าคุณคิดให้ออกว่าอะไรบ้างล่ะเป็นปัจจัยที่คุณจะเอาเข้ามาแข่งใหม่เช่นไม่ได้ขายกาแฟแต่ขายประสบการณ์ไม่ได้ขายสวนน้ำแต่ขายความทรงจำดีๆสิ่งเหล่านี้แหละครับมันคือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาคุณและเขาสามารถที่จะเปลี่ยนจากลูกค้าให้กลายเป็นสาวกก็เหมือนกับคนรักเขาพร้อมที่จะรักคุณถึงแม้ว่าคุณจะทำอะไรผิดเขาพร้อมที่จะให้อภัยคุณแล้วคุณเองก็จะสามารถยืนอยู่ในระยะยาวได้ไม่จำเป็นต้องแข่งในสงครามราคาและบทเรียนที่2จากโฮเวิร์ดชูนะครับซึ่งผมชอบมากๆนั่นก็คือเอาภาษาอังกฤษก่อนนะครับที่โฮเวิร์ดพูดเองเลยก็คือ take care your people better than your competitor can imagine แปลเป็นไทยนะครับก็คือจงดูแลคนของคุณให้ดีมากกว่าที่คู่แข่งคุณจะจินตนาการได้เสียอีกสิ่งที่ทำให้ Starbucks นะครับแตกต่างจากคู่แข่งอย่างสิ้นเชิงเลยนั่นก็คือการดูแลคนของโฮเวิร์ดปรัชญาของเขาครับเขาเชื่อมั่นว่าความสุขคือสิ่งที่จะสามารถส่งต่อกันได้เมื่อคนมีความสุขเราไม่สามารถที่จะบังคับให้พนักงานบอกว่าจงไปทำให้ลูกค้ามีความสุขทั้งที่เขาเองยังไม่มีความสุขเลยดังนั้นการทำให้พนักงานของตัวเองมีความสุขก็จะทำให้ลูกค้ามีความสุขตามไปได้ในช่วงปี 1990 นะครับมีเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันมานั่นก็คือขณะที่ Starbucks กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยโฮเวิร์ดตัดสินใจลงทุนในสวัสดิการที่ไม่เคยมีร้านค้าปลีกร้านไหนเลยกล้าทำมาก่อนนั่นคือการให้ประกันสุขภาพที่ครอบคลุมและสิทธิ์การเป็นเจ้าของหุ้นหรือว่า stock option ให้กับพนักงานของ Starbucks ทุกคนไม่ว่าจะทำงานเต็มเวลาพาร์ทไทม์ทำงานที่สำนักงานใหญ่หรือว่าทำงานที่สาขา
ซึ่งสมัยนั้นไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในแวดวงค้าปลีกเลยนะครับอาจจะมีบ้างในการดึงตัวผู้บริหารระดับสูงคนเก่งๆทำงานในนิวยอร์กในวอลล์สตรีทไม่เคยเกิดขึ้นกับพนักงานในระดับหน้าสาขาเลยและเรื่องเล่าที่โดนใจผมที่สุดเลยนะครับก็คือเหตุการณ์ที่ฮอว์เวิร์ดตอบออกสื่อครับเพราะว่ามีคนที่เข้ามาถามว่าการตัดสินใจเหล่านี้ครับมันทำให้นักลงทุนหลายคนนะครับพูดถึงหุ้น Starbucks คัดค้านอย่างหนักบอกว่านี่มันเป็นการสิ้นเปลืองและทำให้ผลกำไรของเราน้อยลงแต่ฮอว์เวิร์ดกลับตอบด้วยคำที่เฉียบคมครับนั่นก็คือผมจะไม่มีวันสร้างบริษัทที่พ่อของผมเนี่ยไม่อยากทำงานด้วย I wanted to build a different kind of company and in a sense build the kind of company that my father never got a chance to work for because he was not respected in the workplace and I wanted to create the dignity of work เข้าหมายถึงการที่บริษัทมองข้ามศักดิ์ศรีและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะมีไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลยและนักลงทุนก็ถามว่า it's not easy ก็คือมันไม่ง่ายนะแต่ฮอว์เวิร์ดบอกว่า yet it's not easy but we do because it's right ก็คือเขาบอกว่าใช่เลยมันไม่ได้ง่ายแต่ที่เราทำเพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้องการลงทุนนี้นะครับเวลาผ่านมามันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันคุ้มค่าเพราะนั่นสร้างความผูกพันความกระตือรือร้นและความภักดีให้กับพนักงานอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้บทเรียนสำหรับคนทำธุรกิจนะครับการลงทุนกับความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานอาจจะไม่ใช่รายจ่ายอย่ามองมันเป็นรายจ่ายแต่ให้มองเป็นการลงทุนรายจ่ายกับการลงทุน expense กับ investment ต่างกันนะครับรายจ่ายจ่ายแล้วหมดไปแต่ investment หรือว่าการลงทุนมันจะส่งผลงอกเงยให้เราในอนาคตและบทเรียนที่3บทเรียนสุดท้ายของเราครับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแม้ยามวิกฤตและกล้าที่จะกลับสู่แก่นแท้ของเราแน่นอนครับ Starbucks ไม่ได้ประสบความสำเร็จตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2008 ซึ่งเป็นปีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจครับทุกบริษัทเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ยอดขายตกต่ำคู่แข่งเยอะขึ้นครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณของ Starbucks เริ่มหายไปNo company is immune from the impact of the recession, not even the one-time darling of Wall Street, Starbucks. ฮอว์เวิร์ดที่ลงจากตำแหน่ง CEO ในเวลานั้นแล้วนะครับตัดสินใจกระโดดกลับเข้ามาช่วยวิกฤตของ Starbucks อีกครั้งหนึ่งนั่นคือในวันที่ Starbucks เกิดวิกฤตเนี่ยถึงแม้ว่าจะขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่จิตวิญญาณที่ถูกส่งต่อในสาขาแรกๆกลับไม่ไปสู่สาขาหลังๆแล้วมันก็ยิ่งทำให้วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอยู่แล้วคู่แข่งที่มีมากขึ้นก็ทำให้ Starbucks นั่งอยู่ในใจลูกค้าได้น้อยลงฮอว์เวิร์ดตัดสินใจทำอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการรีเซ็ตจิตวิญญาณปิดสาขาทุกสาขาของตัวเองเป็นเวลา3ชั่วโมงซึ่งมีการประเมินนะครับว่าการกระทำนั้นจะทำให้ Starbucks เนี่ยสูญเสียรายได้เป็น$100 ล้านสหรัฐ When I came back in 2008, Starbucks was facing enormous challenges, telling Starbucks in order to save the company, we had to close stores and ask people to leave the company. And that was very, very difficult. ฮอว์เวิร์ดใช้เวลา3ชั่วโมงนั้นให้พนักงานได้มีโอกาสกลับสู่แก่นแท้หรือว่า back to the core ได้มานั่งฟังฮอว์เวิร์ดพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเราสร้างที่นี่มาทำไม third place หรือว่าสถานที่แห่งที่3คืออะไรทำไมมันถึงสำคัญกับฮอว์เวิร์ดทำไมมันถึงสำคัญกับ Starbucks และทำไมมันถึงสำคัญกับลูกค้ารวมถึงคุณภาพของการชงกาแฟว่าแต่ละแก้วมันมีความหมายยังไงทำไมเราถึงไม่ใช่คนที่เป็นแค่คนขายกาแฟโฮว์เวิร์ดบอกว่าถึงแม้มันจะต้องเจ็บปวดในเวลาอันสั้นคือในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างนั้นตัดสินใจปิดสาขาเนี่ยคือราคาหุ้นก็ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งปิดสาขาไปรายได้หายราคาหุ้นก็ยิ่งตกกว่าเดิมแต่โฮว์เวิร์ดบอกว่าบางครั้งการยอมเจ็บในเวลาอันสั้นการตัดสินใจครั้งใหญ่แบบนี้ก็อาจจะนำมาสู่การฟื้นคืนชีพที่ทำให้เราเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่ฮอว์เวิร์ดตัดสินใจที่จะรื้อระบบลงรายละเอียดต่างๆใหม่เพื่อที่จะช่วยให้คนที่ทำงานกับเขาหรือว่าพนักงาน Starbucks ทุกคนได้ทำงานที่ง่ายขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินเนี่ยฮอว์เวิร์ดใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนั่งสังเกตว่าอะไรบ้างที่ Starbucks ทำผิดพลาดไปมันอาจจะเคยดีในอดีตแต่สิ่งที่ทำดีเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีกับเราในอนาคตเช่นการขยายสาขาที่เร็วขึ้นมากๆ Starbucks ที่เติบโตและอยู่ในใจลูกค้ามากขึ้นทำให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านมากขึ้นแต่มันก็เลี่ยงไม่ได้กับเหตุการณ์ที่คนก็ต้องรอคิวนานขึ้นสิ่งที่เป็นเรื่องเล่าขานอีกอย่างหนึ่งของฮอว์เวิร์ดก็คือการชั่งสังเกตของเขาคุณเชื่อไหมครับว่าฮอว์เวิร์ดนั่งสังเกตดูว่าที่มันช้าเนี่ยมันช้าเพราะอะไรเราอาจจะบอกว่าก็ถ้าให้บริการช้าก็เพิ่มพนักงานสิเพิ่มเครื่องชงกาแฟสิแต่ในความเป็นจริงในเชิงอีโคโนมิกมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับเพราะต่อให้เราเพิ่มเครื่องชงกาแฟมาช่วงเวลา 7 โมงเช้าช่วงเวลาเที่ยงอาจจะทำได้ดีขึ้นแต่ช่วงเวลาที่เป็นออฟพีคอย่างเช่น 10 โมงบ่าย 3ต้นทุนเหล่านั้นมันจะทำให้เราขาดทุนได้เพราะพนักงานก็จะนั่งว่างๆอยู่
อยู่มากจนเกินไปฉะนั้นโฮเวิร์ดเลือกที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า process improvement หรือว่าพัฒนากระบวนการครับไม่ว่าจะเป็นการไปสังเกตว่าเวลาลูกค้าสั่งเครื่องดื่มที่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยพนักงานต้องตักน้ำแข็งถึง2ครั้งโฮเวิร์ดจึงพัฒนาตัวที่ตักน้ำแข็งนะครับออกมาเป็นหลากหลายขนาดทำให้ถ้าลูกค้าสั่งแก้วใหญ่ก็ใช้ที่ตักน้ำแข็งอันใหญ่ตักทีเดียวแล้วเต็มแก้วเลยการลดเวลาได้5วินาทีต่อ1แก้วแล้ววันหนึ่งทำกี่แก้วเนี่ยลดเวลาไปได้กี่วินาทีล่ะซึ่งสิ่งนี้นะครับถ้าคุณไปที่สาขา Starbucks สาขาไหนก็ตามคุณไปสังเกตได้เลยครับที่ตักน้ำแข็งจะมีหลายขนาดซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับแต่มันคือสิ่งที่ Starbucks สร้างขึ้นมาพิเศษสำหรับบาริสต้าของพวกเขาเนี่ยครับการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้คือเหตุผลที่ Starbucks เติบโตขึ้นได้ไม่ใช่แค่ในแง่ของบริษัทแต่คนที่ทำงานด้วยก็ทำงานง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นลูกค้าก็มีความสุขขึ้นและที่สำคัญที่สุดพนักงานของ Starbucks ถูกเรียกว่าพาร์ทเนอร์เพราะโฮเวิร์ดต้องการที่จะทิ้งสารสำคัญไว้ว่าพวกเราทุกคนต้องไม่มองว่าคนที่มาทำงานกับเราเป็นแค่พนักงานที่มารับเงินเดือนแล้วก็ทำงานคือใช้แรงงานแต่พวกเขาคือพาร์ทเนอร์เพราะว่าถ้าคุณมองเขาเป็นพาร์ทเนอร์เนี่ยคุณก็จะใช้เวลามากขึ้นในการคิดว่าจะทำยังไงให้พาร์ทเนอร์ของเราชีวิตดีขึ้นทำงานง่ายขึ้นและได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น We call our employees partners. This is a very important point to share with the committee because since 1991, we established shared ownership for every single person at Starbucks, full and part-time.นี่แหละครับคือเรื่องราวของโฮเวิร์ดชูดที่ผมอยากเอามาเล่าให้พวกคุณฟังและก่อนจากกันไปในวันนี้ครับคำพูดของโฮเวิร์ดที่โฮเวิร์ดพูดติดปากเลยและผมประทับใจกินใจมากๆนั่นก็คือ risk more than other things itself dream more than other things is practical นั่นคือจงเสี่ยงมากกว่าที่คนอื่นคิดว่าปลอดภัยและจงฝันให้มากกว่าที่คนอื่นคิดว่าจะทำได้จริงนี่คือปรัชญาการใช้ชีวิตของโฮเวิร์ดชูดนะครับถ้าคิดว่าเรื่องราวของโฮเวิร์ดเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กันด้วยนะครับอยากฟังเรื่องราวของใครอีกอยากให้ผมมาเล่าเรื่องแบบนี้ของธุรกิจอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังตอนนี้คลิปวิดีโอของช่องผมมีแปลทุกภาษาทั่วโลกแล้วนะครับถ้าคุณมีเพื่อนต่างชาติไม่ใช่แชร์แค่เพื่อนคนไทยนะครับแชร์ไปที่ชาติไหนก็ได้ผมเชื่อว่าเขาจะได้ประโยชน์เหมือนกันแล้วพบกันใหม่ในอีพิโซดหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้ลาโปรแกรมลางานที่ใช้ง่ายที่สุดในโลกคนลากับคนอนุมัติใช้งานบนไลน์ได้เลยพนักงานก็เช็ควันลาได้แบบเรียลไทม์แล้วภายในวันนี้ลาเนี่ยยังมีวันนี้มาด้วยนะครับบันทึกเวลาเข้าออกงานผ่านโลเคชั่นตัวต้องอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่สาขาเท่านั้นถึงจะลงเวลาได้วันไหน work from home ก็เปิดโหมด work from home ได้คนที่เป็นหัวหน้าหรือว่า HR ก็สามารถดึงรีพอร์ตได้ง่ายๆจะเอาไปคีย์เงินเดือนจ่าย OT คีย์โบนัสก็ทำได้ง่ายๆแล้วก็ยังมีแจ้งเตือนว่าวันนี้ใครมาวันนี้ใครลาได้แบบเรียลไทม์ทุกวันผ่านไลน์กรุ๊ปครับบริษัทไหนที่อยากเอาไปใช้โค้ดชื่อผม NOP รับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรีในเดือนแรกพร้อมกับพิเศษสุดๆใช้ได้ทุกฟังก์ชันแบบ full service ไปเลยครับและใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้อันนี้จอยฟรีนะครับเป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถามแล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลยก็เข้ามาจอยกันได้นะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ท็อปคอมเมนต์